วัสดีค่ะวันนี้เราจะมา unboxing ตัวเครื่องปริ้นจาก Creality Spark X i7 ค่ะก็ไปกันเลยค่ะโอเคนี่ก็คือกล่องแพ็กเกจตัวเครื่องปริ้นนะคะตัวนี้คือโมเดลนี่ค่ะ Creality Spark X i7 Color Combo นะคะอันนี้มาเป็นชุดที่เป็นเครื่องปริ้นกับตัวเปลี่ยนฟิลาเมนต์นะคะพร้อมกับตัวอันนี้ค่ะเป็นน่าจะเป็นฟิลาเมนต์นะก็เดี๋ยวเรามา unboxing ตัวนี้ก่อนเรามาดูเครื่องก่อนแล้วเราค่อยมาดูฟิลาเมนต์เนาะโอเคขออนุญาตเอาลงก่อนนะคะยกลงก่อนดีกว่าเนาะปิดอันแรกนะคะก็คือตัวเพลทนะคะเพลทของ Spark X ก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อนมีอะไรอีกบ้างนะคะ User Guide Quick Start นะคะตัวนี้แล้วก็ไขควงนะคะเป็นชุดไขควงที่เขาให้มาก็อยู่ตรงนี้อันแรกก็จะเป็นตัว spool holder ที่อยู่บนเครื่องนะคะโฟมเอาอันนี้ออกก่อนแล้วกันนี่คือเครื่อง CFS Lite นะคะเป็นตัวอุปกรณ์ช่วยในการเปลี่ยนเส้นนะคะมันจะสลับเส้นโอเคโฟม โฟมอันนี้คือสิ่งไรคืออะไรนี้หมดแล้วไม่มีแล้วทิ้งถึงเวลาสำคัญของการเอาเครื่องบินออกนะคะดันโฟมออกไปปุ๊บเรียบร้อยหมดแล้วนะคะอันนี้คือเป็นแต่ตัวโฟมกันกระแทกนะคะข้างหลังก็ไม่มีอะไรเนาะก็เห็นตามภาพเก็บของทุกอย่างใส่กล่องก่อนนะคะเพื่อความเรียบร้อยของบ้านทีนี้มาดูกันตามคู่มือเล่มนี้นะคะว่าเราจะต้องแกะอะไรต่อเอกสารที่เขาให้มาในซองนะคะก็จะมีคู่มือบัตร disclaimer safety guideline รับประกันการขายนะคะอันนี้เป็นตัวปริ้นนี่เป็นตัว CFS Lite แล้วก็มีสติกเกอร์แนะนำแอปพลิเคชันนะคะก็จะเป็นของ iOS แล้วก็ของ Android เนาะก็เก็บไว้นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวไกด์กันก่อนโอเคนี่คืออุปกรณ์ที่ได้มาเนาะ1คือเครื่องปริ้น CFS Lite ตัวปริ้นเพลท spool holder accessory box 1 accessory box 2ตัวนี้คือ accessory box 1นั่นเองเพราะว่ามันมีตราเหมือนกันนะคะส่วนตัวนี้คือ accessory box 2นะคะมาดู accessory box ที่1ก็คือโมเดล scraper แล้วก็กุญแจนะคะเป็นหกเหลี่ยมนะคะก็เก็บไว้ก่อนและ accessory box 2ก็จะเป็นตัวเคเบิลทั้งหลายเส้นฟิลาเมนต์ตัวอย่างด้วยนะคะตรงนี้มีสารกันชื้นให้ด้วยนะคะแล้วก็ปลั๊กไฟเสร็จแล้วก็เอาตัวสีส้ม2อันออกนะคะ
ก็ดึงนี่ออกพอเราดึงตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะคะมันก็จะกลับมาที่ด้านหน้าดึงตัวนี้ออกและอีกอันนึงนะคะขออนุญาตดึงตรงข้างหลังติดตัวบิวเพลทต่อนี่คือตัวบิวเพลทมันก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะเราก็ติดก็ใส่ตรงนี้เข้าไปข้างในแบบนี้นะคะมันจะมีที่ล็อกของมันตรงนี้พอดีก็วางลงไปเลยดูนะเรามาต่อกับตัว CFS นะคะกล่องนี้มาเหมือนเดิมนะคะให้เราเอาสายนี่นะคะตัวทิวบเนาะมันจะชื่อว่า PTFE Tube CFS Lite นะคะแล้วก็จริงๆอันนี้เป็นของตัวspoon holder นะคะซึ่งตัว spoon holder เนี่ยมันจะใช้กับตัวนี้พอเอาน้องคนนี้มาเก็บก่อนในนี้มีลำดับด้วยนะคะก็คือ1 2 3 4ก็ไม่ได้บอกนะคะว่าตัวไหนคือ1 2 3 4เดี๋ยวดูข้างตรงนี้ก่อนในคู่มือก็ไม่ได้บอกนะคะว่าให้ใส่ลำดับไหนหน้าหลังปาล์มก็เลยสุ่มไปเลยค่ะถ้าหากว่าใส่ผิดนะคะก็สามารถกดอันนี้คือมันล็อกไว้นะคะก็คือเราต้องดันด้านนี้เนาะแล้วก็เปิดออกแล้วก็ดึงสายไอ้พลาสติกอันนี้ออกนะคะดึงออกตัว6พิน connection เรียบร้อยนะคะและต่อสายนี้เข้ากับตัวนี้อีกสายหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือปลั๊กนะคะส่วนของเครื่องปริ้นเนี่ยปลั๊กไฟมันจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะแล้วก็เอาปลั๊กเนี่ยเสียบเข้าไปกลับมาตรวจสอบเครื่องปริ้นอีกครั้งนะคะพวกสายอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงออกเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะคะพอกดปุ่มเปิดไปเนี่ยเครื่องก็จะใช้เวลาบูสต์ประมาณหนึ่งค่ะกลับมาดูอีกทีเนี่ยเครื่องก็จะถามเราว่าใช้ภาษาอะไรค่ะในนี้จะมีภาษาจีนกับอังกฤษให้เลือกปาล์มก็เลือกภาษาอังกฤษไปค่ะจากนั้นก็จะกด next ไปเรื่อยๆจนไปถึงหน้าที่เป็นการต่อ connection กับอินเทอร์เน็ตนะคะปาล์มก็เลือก Wi-Fi ที่บ้านใส่รหัส password ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเขาก็จะถามให้เราคาลิเบรตเครื่องค่ะกดปุ่ม start ไปใช้เวลาประมาณ10 นาทีค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโหลดฟิลาเมนต์กันต่อค่ะหมุนออกมานะคะมันจะหมุนยากนิดนึงนะแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะคะมาต่อกับการแกะฟิลาเมนต์นะคะอันนี้เป็น Hyper Series Printing Filament นะคะ3 อันHyper PLA นะคะ1 กิโลนี่ก็คือเขาบอกว่ามันมี RFID
น่าจะอยู่ตรงนี้นะคะตำแหน่งนี้และตำแหน่งนี้ก็คือติดที่สปูนะคะแกะอีก2อันที่เหลืออีกอันนึงที่น่าตื่นเต้นนะคะก็คือตัวนี้เนาะแกะดูดีกว่าว้าวเดี๋ยวนะอ๋อเป็นอุปกรณ์ maintenance หรอ Hot End เยอะมาก Hot End 0.6 0.4 Hot End 0.8 นะคะ 0.2 ว้าวคือทาง Creality ให้มาแบบจัดเต็มมากเราอะก็ยังไม่ได้เล่นถึงขั้นนี้นะคะเนี่ยอลังการมากคือมันแบบครบเซตแบบครบแล้วครบอีกอะมันยังไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยใช้งานยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะคะคือปาล์มตื่นเต้นมากนะคะเดี๋ยวเราลองมาต่อฟิลาเมนต์เข้าเครื่อง CFS กันนะคะอันนี้เขาเก็บไว้ก่อนเนาะไม่รู้จะยังไงต่อแล้วเนี่ยของตรงนี้คือของตรงนี้คืออะไรก่อนเราต้องแกะมันอยู่ในนี้ดึงออกมานะคะฟิลาเมนต์ที่เราได้มานะคะคือเวลาเอาออกจากตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันก็จะงอนะคะก็จะแนะนำให้ใช้ตัวกรรไกรตัดเล็บนะคะหรือครีมนะคะเพื่อตัดมันออกนะคะให้มันเป็นเฉียงๆหน่อยโอเคอันนี้เป็น PLA Matte Skin นะคะเก็บไปข้างในนะดึงออกปุ๊บพอตัดแล้วมันก็จะแหลมๆประมาณนี้เอาไปใส่ตัวนี้นะคะต้องดันตัวนี้จะบอกนะคะว่ารับ RFID เนาะมันก็จะเอาใส่ตรงนี้ได้ในตัว CFS นะคะมันจะมีตัวที่เป็นล้อของตัวมันเองแบบนี้นะคะจะไม่ได้มีแกนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะโล่งเลยนะคะนี่ก็จะเป็นล้อหมุนของตัวมันเองกลับมาดูที่หน้าจอนะคะแล้วก็กดเช็คดูว่าฟิลาเมนต์เข้าไปหรือยังส่วนสปูโฮลเดอร์นะคะยังไม่ได้ต่ออะไรเป็นพิเศษเนาะอาจจะมีต่อ TPU หรือต่ออะไรในอนาคตนะคะในเครื่องเนี่ยก็จะมีไฟล์ให้เราเทสปรินท์ค่ะกดที่โลโก้ Creality นะคะอันนี้ปาล์มเลือกที่มันเป็น Keychain นะคะซึ่งที่เขาออกแบบเนี่ยเป็นสีดำขาวแล้วก็เขียวแต่ว่าฟิลาเมนต์ที่ปาล์มมีเนี่ยมันเป็นอีกสีหนึ่งนะคะปาล์มก็กด next ไปนะคะมันก็จะให้เราเลือกนะคะว่าสีที่ออกแบบไว้1 2 3เนี่ยอยากให้เราแทนที่ด้วยฟิลาเมนต์ไหนค่ะกด print นะคะเครื่องเนี่ยจะทำการ calibrate ค่ะเพราะว่าปาล์มได้เลือกออปชันนี้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล้องที่เอาไว้ถ่ายทำ labs ดูการทำงานของการปริ้นค่ะสักพักหนึ่งเนี่ยเครื่องก็จะเริ่ม base leveling ค่ะในนี้เนี่ยปริ้น3สีก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยค่ะเราก็ไม่ต้องรอนะคะเพราะว่าตัว CFS เนี่ยมันจะสลับฟิลาเมนต์ให้เราค่ะนี่คือตัวที่น้องเขาปูออกมานะคะหรือว่าเพิร์กนะคะก็คือทิ้งตัวเส้นออกมานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการติดตั้งแล้วก็การปริ้นของเครื่อง Spark X นะคะก็ตั้งแต่เราแกะกล่องเนาะติดท่อทูบโหลดเส้นฟิลาเมนต์เข้า CFS แล้วก็ทำการคาลิเบรตเครื่องนะคะใช้เวลาไม่นานเลยนะคะถ้าปาล์มไม่งงก่อนนะถ้าทำเป็นคล่องๆแล้วก็สามารถเซตอัพได้แบบประมาณว่า5 นาทีก็น่าจะเสร็จนะคะเอาจริงฝากทุกคนกดติดตามกันไว้นะคะแล้วก็ไปเรียนรู้การทำ 3D Print ด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ